สวัสดีค่ะอยู่ในช่องอีสบายทิปนะคะวันนี้มีสุภาษิตสำนวนไทยหมวดเกี่ยวกับปากมาอ่านให้ฟังค่ะเราไปฟังกันเลยนะคะปากเป็นเอกเลขเป็นโทหมายถึงการพูดจาสำคัญกว่าวิชาหนังสือปากเปียกปากแฉะหมายถึงว่ากล่าวตักเตือนซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ยังไม่ได้ผลตามที่มุ่งหมายปากโป้งหมายถึงชอบพูดเปิดเผยสิ่งที่ไม่ควรพูดออกมาปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมหมายถึงยังเป็นเด็กปากคนยาวกว่าปากกาหมายถึงคนสามารถแพร่ข่าวได้เร็วกว่าปากกาปากฉีกถึงใบหูหมายถึงพูดเยอะพูดมากจนน่าเบื่อพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกปากตำแยหมายถึงปากอยู่ไม่สุขชอบพูดชอบฟ้องปากปราศัยน้ำใจเชือดคอหมายถึงพูดดีแต่ในใจคิดร้ายปากปาล้าหมายถึงชอบพูดหรือด่าด้วยคำหยาบคายปากมากหมายถึงพูดมากพูดซ้ำๆซากๆปากว่าตาขยิบหมายถึงพูดอย่างหนึ่งแต่ทำอีกอย่างหนึ่งปากว่ามือถึงหมายถึงพอพูดก็ทำเลยปากสว่างหมายถึงชอบพูดเปิดเผยเรื่องของผู้อื่นปากหนักหมายถึงไม่ใคร่พูดขอร้องใครๆไม่ใคร่ทักทายใครปากหวานก้นเปรี้ยวหมายถึงพูดจาอ่อนหวานแต่ไม่จริงใจปากหอยปากปูหมายถึงชอบนินทาแม้จะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยกินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้องหมายถึงรู้ดีอยู่แล้วแต่แซงทำเป็นไม่รู้คล้องปากแตกหมายถึงปากโป้งเก็บความลับไม่อยู่ชอบนำความลับของผู้อื่นไปโพธนาตามใจปากมากนี่หมายถึงเห็นแก่กินย่อมสิ้นเปลืองมากน้ำท่วมปากหมายถึงพูดไม่ออกเพราะเกรงจะมีภัยแก่ตนเองหรือผู้อื่นปลาหมอตายเพราะปากหมายถึงคนที่พูดพร่อยๆจนได้รับอันตรายปอกกล้วยเข้าปากหมายถึงง่ายสะดวกผู้ร้ายปากแข็งหมายถึงดึงดันดื้อไม่ยอมรับความจริงพระงัดปากไม่ออกหมายถึงนิ่งไม่ค่อยพูดไม่ค่อยช่างพูดพูดไปสองภัยเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองหมายถึงพูดไปก็ไม่มีประโยชน์นิ่งเสียดีกว่ารอดปากเหี่ยวปากกาหมายถึงพ้นอันตรายมาได้อย่างวุ่นวิตละเลงขนมเบื้องด้วยปากหมายถึงดีแต่พูดแต่ไม่ทำเล่นกับหมาหมาเลียปากหมายถึงลดตัวลงไปหรือวางตัวไม่เหมาะสมจึงถูกลามปามสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นหมายถึงได้ยินได้ฟังมาก็สู้เห็นด้วยตาตนเองไม่ได้หญ้าปากคอก
หมายถึงคุ้นเสียจนมองข้ามไปห้าปากเห็นไรฟันหมายถึงรู้ทันกันอ้อยเข้าปากช้างหมายถึงสิ่งหรือประโยชน์ที่ตกอยู่ในมือแล้วย่อมได้คืนยากห้าปากก็เห็นลิ้นไก่หมายถึงรู้เท่าทันคำพูดที่พูดออกมาจบแล้วค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะขอบคุณมากค่ะ